นอนตอนลูกเข้าปูกระบวนจากคนละมานาเทียมตอนหน้าที่อาศัยเดินที่ไหนก็พระกันดวงเดียวเดินกับสาดแสงคนเดียวเขาอยู่คนเดียวหรือเขาอยู่กับใครบอกเขานักว่าหาที่เขายังนั่งเศร้าไม่รับลงไปรักเขารักมาตั้งใจวันจันทร์ฝากใจว่ารักเดียวใช่เดียวตาเดียวรู้กันใจขาดเดี๋ยวรู้กันใจอยากจะน่ารักเนี่ยแต่ยันหลังยังจำไม่เมียแต่จะเจ้าอยู่ใส่เจ้ามาไกลหนุ่มหน้าบ่าวโอ้โหสิเพสิตายเลยคนรักใจเมื่อวันใหม่จะได้ร่วมแรงแข่งขันนอนนุ่งถักสายรักสายสัมพันธ์สู้มาด้วยกันลำบากยากแทนที่รักยาชะงนตัดใจคนจนแต่ก็ทนสู้นาบ้าเจ้าบอกกระสือจับเมื่อยแล้วแฟนมีหักกายก็พื้นน้ำเคยเป็นเคยบ้านมาเสียงสายแดงแค่ปกป้องนอกจากน้องไปวัดบ่อหาที่ท่าเกี่ยวเขาละมาเขาถูกฟังเมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจาคาราจำนางสีดาในป่าต่อละมาหนังสือที่ไปเรียนรามมาเขียนเคยเล่าทานรักแท้ต่อการจนก็ผ่านจนสมใจแต่ก่อนนั้นต้นขาจุกสวยงามมีใบใหญ่พระรามพักกันไปใส่ไม้ต้นนั้นเลยทีลาสุทีละนอนนุ่นขับจนนั่งเฉยลาตีจนล่วงเลยถึงภาษาสว่างมารับมาเมื่อลูกผมนั่งตรงยิงสงสารที่ซ่านอนนานๆถูกนางกันติดใจไม่สอนที่ขึ้นฟ้าสุดที่ขาไกลที่ฝนลงทันใดถูกไปละอาฝนเจ้าใหญ่เหลือไปหน่อยเดี๋ยวปีต่อมาเดี๋ยวว่าหลังอายกว่าที่ท่านเดี๋ยวว่าหลังอายกว่าที่ท่านเอากระบาดทุกร้านมาสีดาหนองเฮ้ยร่มมาสุดจงปีสิบพื้นบาทกระบาดผู้ใหญ่ผู้กายนอนน้องเอ๋ยได้มาบอนอยากขอโทษนะเจอเพื่อนเขาไม่ได้เดาเขาเรียกว่าเขาอยากนอนเจอเพื่อนต้องคบกันจากเรามาเห็นน้ำตาเขาไม่ได้เดาเขาเรียกว่าเขาอยากนอนมันกับแต่วันแล้วมีได้มีหัวใจไปเจ้าทั้งหมดสู้ที่เอาบอกอาจจะมองทะเลนะเดี๋ยวนี้จะเป็นสบายสบายรับการข้างนอกจะบอกหัวใจที่มีไอ้วันนี้อาจารย์อนุตียาวต่อยทั้งสองยกเวลาพอมากพอผู้นำเพราะว่าอีกเกินชั่วโมงวันนี้ยาวให้พี่น้องฟังจะต้องก่อนจะฟังรับรองแล้วก็เต้ยสาวยาวด้วยครับฮันนี่ฟังก่อนสาวเด้อฟังก่อนอ่อนทำน้องแบบตับฟังคำผู้เฒ่าฟังเอาเพื่อนสอนยับก่อนถือหลักไม่เรียกให้จะเพียงศึกษาอย่างตาเน่านั่นพบหักกันกับวันยังเย้ามันละวันละพันละปีคือว่าโอ้นั่นเด้อพวกนั่นเด้อมันศึกษาแล้วกันเอาไว้ยังได้ผลพิษเอาสมิงจะอยู่ดูได้มีวิชาคือมีนักจิตสร้างจิตมีแต่แก่แต่พอแต่ผ่อนบ้านจิตตกพอไม่ต้องเอาไว้ยังได้ผลงานจะเฝ้าหรือรับไม่เรียนจงมันเพียรและศึกษากันก่อนรักกันมันไม่แน่นอนเรียนไปก่อนศึกษาวิชาความรู้จะไม่เป็นพิษสร้างชีวิต
ต่อจัดก่อนจัดไว้ลูกฟังลองล่าเต้สิเต้ยต่อจากรับรองที่น้องสาวสุดท้ายวันนี้เศร้ากับมีการแห่กันที่เราเป็นทอดสบายโดยคณะกองเงาสารเดือดที่บ้านเท่าขึ้นเก่าวันนี้ในวันนี้ทำบุญน้องสงในวันนี้ทำบุญน้องสงพระประสงค์การเจ้าไว้เขาสิ่งของเป็นตึกตองหลักศาสนาพุทธบริสุทธิ์แม่จิตใจแม่จิตใจแทนท่านไม่พอพวกมาหุ่นสมเซลเนี่ยท่านเจ้าพุทธเพิ่นเห็นแล้วทำไมไหวรับปอดความอย่างหน้าคำไหวนี่นะเพิ่นยันถาแม่ลังสาพีแม่สาพีกาวันลุกไว้อานุโมทนาให้จะให้ดีใจเคยเป็นกระแสตั้งสับสนตีบอกชัวกูแซวหมอลำไม่มีกูแซวหมอลำไม่มีสิ่งของที่ดีท่านยกมาส่งก็ให้ยกปูมาตกก็ให้ยกปูมาตกหน้าปูตกลงมาแต่งตัวทันได้เสร็จสัตว์มาเร็วทันใจแต่งตัวเร็วไวไม่นานเกินรอพ่อเขาแล้วแนวไหนของปูพ่อเขาแล้วแนวไหนของปูวันปูพี่น้องอย่าบอกเลยค่ะถ้ามีเงินแสนจะบอกว่าแฟนจ้างมาแฟนไม่เมตตาในกรุณาเอาการเงินผมจะเอาเงินที่ไหนไปไทยนาลูกตนแน่เด้อลูกป่าลูกตนแน่เด้อลูกป่าเจ้าอีสันยาติดจะปล่อยโปรดสงสารหมอลำผู้น้อยมาดวงแม่ใส่งานคุณตานาโนวันนาวันนี้ไว้เซฟเตยจะก่อนหาบงลูกป่าเนี่ยอาจารย์นักดนตรีฟังรับรองล่าแสงแก้มเดิมมากมวนจะก่อนผู้รักผมยังไม่มีผู้รักผมยังไม่มีไม่สติวนาลีลูกคำไปไหมเป็นเมียมาลับไปไหมเป็นเมียมาลับผมจะไม่ทำให้น้องละเมอผมจะไม่เพื่อนี้ไปรักใครทันเดียวเห็นหน้าเขามายิ้มเป็นแบบทั้งนั้นแม่ไทยอยากใส่ก้อยใส่ซอยเป็นใส่คอรอยิ้มดอกให้เจ้าสงครามเป้าหมอรับการว่าได้ซอยเหล่าจะพอได้เราเป็นซอยรับผู้ดันตนานวันนาตนาหนาทักเอาหน้าทักกันหาสัญญากันไว้ให้หลงลืมไปให้ตายเธอไปหลงลืมไปให้ตายเด้อวันฝันก็เป็นสุขแสนเมื่อโปรดใจผมมีหวังได้รับดังสุดใจหัวมาลัยขอแรงใจแฟนให้มาเป็นจากแฟนเหนียวแน่นเกินสำนึกในพระคุณมากมายล้นฟ้าผมเหมือนจนเอาพลังข้างหน้าตาเส้นทางชีวาแล้วแฟนจะชี้ไปถนนมันเดินได้บันเดินไทยมาไก่รักน้องและมีเวทีแข่งไปสองงานจะไม่ต้องไปเองผมเกิดขึ้นมายังไงการดังยังไงไปผู้ดีสำนึกในความบาดีที่เป็นที่ใจที่ทาเลยหลังทำร้ายตลาประหนึ่งเหมือนว่าปิญญากันดวงใจทุกจีวันเราไปไหนไปกันเราผมซึ่งเหลือคนชื่อนี้เราที่ว่าตามตาแฟนที่หาเขาไม่รู้ใจดีคนนั้นเป็นน้องคนนี้พวกของน้องพี่แต่ละกลุ่มมาดูดนตรีรู้ว่าจะมีน้ำใจเหลือเกินแฟนผมไม่หล่อน้ำเสียงไม่ค่อยจะหวานมาด้วยสงสารเพื่อจะอุดหนุนจุนเจือแรงศรัทธาแรงน้ำใจอยากเหลือเฟือไม่เป็นเจือเป็นชีวิตระบบไปยาวนานก็ฟ้าจะเป็นความสุขผมถูกก็ทุกการแต่ถ้าผม
ชีวิตให้ผมชื่นบานเป็นการเป็นมาด้วยความรานีผมไม่พักที่ต่อหน้ารับนะผมไม่โกรธเคืองปากชาธิปไตยเมืองไทยแล้วก็ยังปากเกลืองไม่เกลืองเป็นแบบแล้วรอแต่ละคนหนาแล้วเป็นพวกกูก็ทุกการที่ไหนนะลูกกันมัวอย่ากระทบกันโอ้ยนั่นนั่นไม่รู้นวลตาอยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเป็นสาวกันนั่งซึงมีแฟนแล้วเขาก็เลยตึงร่างกายสาวจังชื่นชมหมดสิ้นหมดตาแล้วเขาก็ไปลอยลงเขายังนั่งซึงตรงแล้วก็ตรงนี้ไปไม่ลาชมแล้วนี้ไปไม่ลาย่ำเข้าป่านี่นะคนน้อยชดแล้วเขาก็เป็นเพราะอะไรถูกจ่าเฮ้ยถูกจ่าแล้วมันจะมีไอ้คนมาดีไม่เกิดไม่เอาแต่ฉันก็ง่ายไม่เชื่อทีอันนี้ผมพอให้พอให้พอสิบโมงห่างกันพอให้พอให้พอแล้วเป็นจะมีบางทีไม่เกิดไม่เอาแต่ฉันก็ง่ายจะเชื่อทีนั่นนี่ตั้งผมพอเอาหยอจังไม่จบว่าต้องใจไอ้โอ้โหกาแฟเห็นใจจังโอ้โหกาแฟเห็นใจจังสมดังอารมณ์ฟองเมืองไทยเราจะเป็นเมืองทองเมืองไทยเราจะเป็นเมืองทองสองยกตัวทุกแห่งหนเช่นเที่ยวที่เมืองอุบลเช่นเที่ยวที่เมืองอุบลทุกคนละจงมาแต่เที่ยวเก่งสะพื้นร้อนแรมเที่ยว
รัก